เราจะมาดูว่าการมีเพื่อนที่ซัพพอร์ตเราในฝูงมันสำคัญยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปดูเราจะมารู้จักกันก่อนว่ามีใครบ้างนะครับในวิดีโอซึ่งตัวตรงกลางเนี่ยก็คือฮันนิบาลนะครับตัวที่ใหญ่กว่าตัวอื่นเขาอยู่ตรงกลางนะครับส่วนที่อยู่ด้านขวามือของฮันนิบาลนะครับที่กำลังยิงฟันพอยที่เชสเตอร์ใส่อยู่เนี่ยก็คือเจ้าฟลัฟฟี่นะครับขนออกจะฟูๆหน่อยตัวที่กำลังหาเห็บให้ฮันนิบาลก็คือเซนดักนะครับส่วนตัวที่เข้ามาอยู่ตัวเดียวๆนะครับกำลังที่เชสเตอร์ใส่มาทางฟลัฟฟี่นั่นก็คือ TO หน้าดำๆหน่อยมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ TO เข้ามาใกล้ TO ก็พอยที่เชสเตอร์ใส่ฟลัฟฟี่เองก็ตอบโต้ด้วยเช่นกันเรามาดูว่าใครจะช่วยใครนะตอนนี้ TO เข้ามาใกล้ๆแล้วเห็นไหมฮันนิบาลก็ขย้ำหัว TO ไปทีหนึ่งตอนที่ TO เข้าไปใกล้ฟลัฟฟี่เองก็เมครูมออกไปนะครับแต่ก็ยังพอยที่เชสเตอร์ไปด้วยส่วนเซนดักก็ยังอยู่ข้างหลังนะครับฮันนิบาลขย้ำ TO อยู่ TO ยังไม่หยุดนะครับ TO ยังจะพยายามจะเอาเรื่องกับฟลัฟฟี่ให้ได้นะครับแต่ฮันนิบาลก็จับขย้ำนะครับแล้วก็กัดนิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นการสั่งสอนนะครับก็เราก็จะเห็นว่าทั้งฟลัฟฟี่เองแล้วก็เซนดักนะครับก็มาหมอบอยู่ด้านหลังของฮันนิบาลนะครับการหมอบนะครับเป็นการพฤติกรรมการยอมแพ้หรือการกลัวนะครับฟลัฟฟี่เองก็กลัวนะครับแต่อย่างนั้นก็ยังดีนี่ที่ยังมีฮันนิบาลช่วยเหลืออยู่นะครับฮันนิบาลก็จับขย้ำ TO ครับ TO ก็กระโดดออกไปนะครับหลังจากนั้นก็มีการเช็คลุกกันไปนะครับฮันนิบาลเช็คลุกไปทางอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งเข้ามาร่วมกับเหตุการณ์ด้วยนะครับส่วนเจ้า TO เนี่ยก็ยังไม่หยุดนะครับยังพอยต์ไปหาฟลัฟฟี่อยู่ส่วนฟลัฟฟี่ก็ยังหมอบอยู่กับพื้นนะครับหมอบเป็นการเหมือนเป็นการยอมแพ้นะครับแต่นี่เห็นไหมมีตัวหนึ่งเข้ามาร่วมวงแล้วนะครับตัวที่หน้าดำๆหน่อยก็คือเจ้ามาร็อกโคกับฮันนิบาลร่วมกันไล่ TO หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าฟลัฟฟี่ที่หมอบอยู่เองก็เข้ามาร่วมวงด้วยครับเพราะมีตัวช่วยแล้วไม่กลัวแล้วครับมีลูกพี่แล้วเราทีนี้เราจะเห็นว่าฮันนิบาลยืนอยู่ข้างหน้าประจันหน้าด้านหลังฮันนิบาลที่จับโอบด้านหลังอยู่ก็คือฟลัฟฟี่นะครับคือเซนดักอยู่ด้านหลังของฟลัฟฟี่นะแล้วก็มาร็อกโควิ่งเข้ามาใส่ TO อีกทีหนึ่งครับตัวที่เดินเข้ามาตัวยาวคือฮาโลวีนนะครับเข้ามาแต่ว่าไม่เข้ามายุ่งกับเกี่ยวกับการต่อสู้เดินผ่านไปมีบาเรนเข้ามาด้วยในเหตุการณ์นี้นะครับเราจะเห็นว่ามีลิง5ตัวนะครับที่ยืนอยู่ส่วน TO เองก็หมอบลงกับพื้นนะครับเป็นการยอมแพ้กลัวแต่ไม่ได้กลัวทุกตัวนะมีบางตัวเท่านั้นที่เขากลัวนะครับ TO ก็กระโดดเข้ามาขย้ำเซนดักนะครับมาร็อกโคก็ขย้ำ TO นะครับเป็นการช่วยเหลือเซนดักด้วยแล้วก็ช่วยเหลือฟลัฟฟี่ด้วยนะครับส่วนบาเรนเข้ามาทำอะไรมาจับดูเซนดักนั่นเองนะครับเซนดักเป็นการหมอบมันไปแล้วหมอบเป็นการยอมแพ้แล้วกันถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้การหมอบก็เป็นการดีนะครับเพราะตัวอื่นอาจจะไม่สนใจแล้วเพราะยอมแพ้ไปแล้วก็มีรุ่นใหญ่เข้ามาเกี่ยวด้วยก็คืออัมสเตอร์ดัมนั่นเองอัมสเตอร์ดัมเข้ามาแล้วก็มัลติงบาเรนนั่นเองครับในสถานการณ์ที่มีการต่อสู้และก็ตึงเครียดมากการมัลติงเป็นพฤติกรรมความเป็นมิตรนะครับอาจจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้บ้างนะครับอาจจะบอกได้ว่าใครซัพพอร์ตใครด้วยนะที่เชสเตอร์ใส่กันนะครับบาเรนก็ที่เชสเตอร์อัมสเตอร์ดัมก็ที่เชสเตอร์ส่วนทางมาร็อกโกกับ TO ยังไม่ยอมจบนะครับเพราะว่า TO เองยังต้องการที่จะหาเรื่องฟลัฟฟี่อยู่นะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าบาเรนเนี่ยก็ไปกรูมหาเห็บให้อัมสเตอร์ดัมเป็นเหมือนกันขอบคุณแล้วเป็นเพื่อนกันนะครับเซนดักยังไม่ลุกขึ้นมานะเซนดักยังยอมแพ้อยู่ยังหมอบอยู่กับพื้นอยู่เราจะเห็นว่า TO ก็เช่นเดียวกันนะครับ TO ก็หมอบอยู่กับพื้นแล้วมาร็อกโคเองก็ยังมองดูนะครับมาร็อกโคยังมองดูอยู่ในช่วงนี้เราจะเห็นว่าฮันนิบาลหายไปแล้วอาจจะอยู่ในรอบๆนี้แหละหลังจากสู้กันเสร็จก็จะมีเนื่องจากมีตัวอื่นมาซัพพอร์ตแล้ว
อาจจะอยู่รอบๆนี้เพื่อดูสถานการณ์นะส่วนมาร็อกโกเข้าไปเต็มตัวแล้วมาช่วยฟลอฟฟี่กับเซนดักนะครับเมื่อทีโอยังไม่ยอมหยุดที่จะหาเรื่องกับฟลอฟฟี่นะเจ้ามาร็อกโกก็จะขย่ำจะทำให้หยุดสักทีหนึ่งนะครับบอกว่าฉันซัพพอร์ตใครในจุดนี้เราเห็นว่าเซนดักเองนั่งอยู่นิ่งเลยเซนดักนั่งอยู่นิ่งเนี่ยด้านข้างของเซนดักเนี่ยโดนทีโอจับขย่ำอยู่ตรงด้านหลังนะครับซึ่งก็ประมาณจะหาเรื่องนั่นแหละเซนดักก็ไม่สู้นะเดี๋ยวเราจะดูว่ามาร็อกโกช่วยไหมมาร็อกโกช่วยหรือเปล่าเราจะเห็นว่าเจ้าทีโอนี่ก็พอยทิเชเตอร์ใส่เซนดักก็อิกนอร์ไปเราไม่ตอบโต้นะเราไม่ตอบโต้แต่ตอบโต้อาจจะหนักไปกว่านี้ทีโอก็ยังทำต่อแล้วก็มาร็อกโกก็จับขย่ำทีโอทีหนึ่งนะครับเป็นการช่วยเซนดักกัดนะครับตอนนั้นก็กิฟกราเมกรูมไปนะทีโอก็กิฟกราเมกรูมมาร็อกโกนะเพราะเขากลัวมาร็อกโกเราจะเห็นว่ามือของทีโอเนี่ยยังจับขย่ำเซนดักอยู่นะครับเซนดักก็นิ่งนะครับไม่ตอบโต้นั่งนิ่งเลยมาร็อกโกก็ต้องช่วยซะหน่อยแล้วทีโอพอแล้วทีโอนะยังไม่ยอมแล้วทีโอเนี่ยก็เลยต้องกัดซะหน่อยกัดแบบนี้คือไม่ถึงขั้นเลือดออกนะครับแต่ว่าเป็นการสั่งสอนให้ยอมแพ้ยอมซะหยุดได้แล้วสถานการณ์แบบนี้หมอบไปนะครับหมอบแล้วก็แบทีสนะครับเราจะเห็นว่าทีโอเนี่ยก็แบทีสให้กับมาร็อกโกการแบทีสอย่างนี้เราบอกได้นะครับว่าทีโอนั้นกลัวหรือยอมแพ้ต่อมาร็อกโกแล้วมาร็อกโกอยู่อันดับที่สูงกว่าทีโอก็ยังทั้งแบทีสทั้งทิเชเตอร์ไปด้วยนะครับทีโอยังไม่จบครับทีโอยังพยายามมองหาฟลอฟฟี่อยู่พยายามจะพอยทิเชเตอร์ใส่ไปนะครับว่าฉันยังไม่ยอมจบนะฮะอันดับของฉันมันควรจะสูงกว่าฟลอฟฟี่นะเซนดักเองก็มาสนใจจ้องมองดูที่เลนส์กล้องซึ่งที่จริงในสถานการณ์การต่อสู้กันแบบนี้เราไม่ควรที่ไปอยู่ใกล้มากจนเกินไปนะครับใช้เลนและใช้วิธีการซูมเอานะครับจากระยะไกลเอาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อสู้แบบนี้เราไม่ควรไปอยู่ใกล้เพราะว่าเป็นการไล่อันดับกันและกันนะครับโดยระดับที่สูงกว่าก็จะไปไล่อันดับที่ต่ำกว่าอันดับที่ต่ำนั้นนะก็จะไปหาอันดับที่ต่ำกว่าไปอีกคือจะต่อสู้กันไปเรื่อยๆซึ่งถ้าในสถานการณ์นี้มันไม่จบลงด้วยดีอย่างเร็วหรือว่าอันนี้เราไปอยู่ในบริเวณนั้นคนเองอาจจะโดนลูกหลงจากการต่อสู้ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นผู้สังเกตการเราไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเราเองอาจจะเป็นตัวที่ถูกไล่ต่อมาหลังจากที่เขาสู้กันเสร็จนะครับนั่นก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับเซนดักมองเห็นตัวเองอยู่ในฟิลเตอร์เลนนะเริ่มทีเชเตอร์เริ่มหมอทุกตัวเริ่มจ้องมาทางฟิลเตอร์ซะแล้วทุกตัวนะครับพอตีกันเสร็จก็เป็นอย่างนี้แล้วนะเราเป็นแค่ผู้สังเกตการนะครับว่าเขาทำอะไรกันให้ดูเลยมาร็อกโกนี่ไงเราเป็นเพื่อนกันนะเราซัพพอร์ตนายเซนดักเราเมาติ้งนายเราเป็นเพื่อนกันนะเป็นพฤติกรรมความเป็นมิตรกันนะครับการเมาติ้งระหว่างตัวผู้กับตัวผู้จบไปแล้วเรายังมาดูว่าระหว่างทีโอกับฟลอปจะยังต่อไปไหมหรือว่าจบกันแค่นี้นะครับทีโอยังไม่จบนะคุณจะเห็นว่าทีโอทำหูยกขึ้นแล้วก็จ้องมาทางฟลัฟฟี่นะครับเราไม่รู้ว่าฟลัฟฟี่ทำหน้ายังไงนะตอนนี้จะจบลงหรือเปล่าอันดับสังคมมันมีความสำคัญมากนะครับดังนั้นการจะยอมอะไรง่ายๆมันคงจะยากหน่อยทีโอยังทีเชเตอร์มาทางฟลัฟฟี่อยู่เหตุการณ์นี้จะจบไหมยังสนใจกับเงาของตัวเองในฟิลเตอร์เลนอยู่ฟลัฟฟี่ผลซัพพอร์ตนายหายไปแล้วนายจะทำไงต่อทีนี้ทีโอยังจะหาเรื่องอยู่นะมาร็อกโกกลับมาใหม่ฟลัฟฟี่ก็กลุ่มให้มาร็อกโกเป็นการขอบคุณนะครับแล้วก็มาร็อกโกเดินออกไปอัมสเตอร์ดัมเดินออกไปเหลือบาเรนกับทีโอตรงนี้แล้วก็ฟลัฟฟี่ซึ่งโดดเดี่ยวจะทำยังไงยังไม่จบมาร็อกโกกลับมาใหม่มาขย่ำทีโอดูสินายยอมจริงใช่ไหมเพื่อให้แน่ใจนายจะไม่ทำอะไรอีกใช่ไหมไม่ใช่ครับหลังจากแบบนี้เป็นการไล่กันต่อไปนะครับอันดับสูงไล่อันดับที่ต่ำกว่าอันดับต่ำกว่าก็จะไปไล่อีกตัวหนึ่งทีโอไปไหนทีโอยังพอยต์ไปหาใครฟลัฟฟี่นั่นเองฟลัฟฟี่ทำไงพอทิเชเตอร์ใส่ฟลัฟฟี่วิ่งมาแล้วก็มาหมอบข้างๆกับมาร็อกโกกับบาเรนนั่นเองนะครับการหมอบนี่เหมือนเป็นการประมาณว่าขอให้ช่วยแล้วครับคล้ายๆแบบนั้นมาร็อกโกก็จัดการทันทีขย่ำแล้วก็ตีกับทีโอครับทีโอก็กิฟกราวออกไปอยู่ใกล้กับอัมสเตอร์ดัมทำอะไร
ผู้ใหญ่นะครับก็จับขย้ำแล้วก็กัดนะครับเหมือนเป็นการสั่งสอนแล้วเพื่อให้หยุดนะครับสั่งสอนแล้วก็พอจะดูออกว่าใครซัพพอร์ตใครจากวิดีโอนี้เราเห็นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่ามีฮันนิบาลมาร็อกโกเซนดักฟลัฟฟี่เนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกันส่วนทีโอเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งเดียวไม่มีใครซัพพอร์ตเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตัวที่ซัพพอร์ตกันก็จะพยายามช่วยแล้วก็ไม่ให้ใครทำร้ายอีกตัวหนึ่งที่ตัวเองซัพพอร์ตนะครับเมื่อกี้ก็มีตัวใหญ่เข้ามาด้วยก็มีอัมสเตอร์ดัมนะครับเข้ามาแล้วก็ได้พยายามแล้วก็กัดทีโอช่วงท้ายๆนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นมาร็อกโกจบหรือยังไม่จบระหว่างทีโอกับฟลัฟฟี่อยู่ไม่จบทำอย่างไรมีตัวที่เดินออกไปแล้วนะครับก็คืออัมสเตอร์ดัมตัวผู้ใหญ่ก็ประมาณว่ามันคงไม่อยากยุ่งแล้วล่ะก็เป็นเรื่องของการไล่ลำดับของตัวเล็กๆนะครับมันไม่ใช่ตัวผู้ใหญ่ในฝูงเนี้ยก็คงลำดับเขาเองอาจจะต่ำกว่าอัมสเตอร์ดัมอยู่แล้วเขาก็คงจะไม่ยุ่งไม่เข้าไปยุ่งอะไรมากมายอัมสเตอร์ดัมก็เดินออกไปแล้วทีนี้การต่อสู้ระหว่างทีโอกับฟลัฟฟี่ก็ดำเนินไปแต่ก็มาร็อกโกก็ยังช่วยอยู่นะครับทีนี้พอมันจนมุมจริงๆมันก็จำเป็นต้องสู้นะครับทีนี้ทีโอก็สู้กับมาร็อกโกแล้วก็ไล่กันไปไล่กันมาร็อกโกก็หนีไปแล้วก็กลับมาหาเพื่อนของตัวเองนะครับมาร็อกโกเข้ามาใกล้กับเซนดักฟลัฟฟี่แล้วก็บาเรนตอนนี้ก็ยังมีการท้าทายก็อยู่ทีโอยังไม่จบนะทีโอยังจ้องมาทางฟลัฟฟี่แล้วก็เซนดักเราจะเห็นว่ามาร็อกโกกอดกับเซนดักและเซนดักอีกก็กอดกับฟลัฟฟี่เป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยไงเราซัพพอร์ตกันและกันเรามีเพื่อนกันเนี่ยเราจะช่วยทนายจะมานายก็ต้องลุยกับเรานั่นแหละ3ตัวมีอีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับที่น่าจะอยู่รอบๆนั้นยังไม่ได้เข้ามายุ่งกับการต่อสู้มาหาทีโอกระโดดออกไปแต่ก็ยังมองหาเรื่องกับฝั่งของฟลัฟฟี่มาร็อกโกกับเซนดักอยู่นะครับตัวมาเมาส์ติ้งเป็นจอร์จนะครับเมื่อทางนู้นเมาส์ติ้งกันเป็นเหมือนบอกว่าตัวนั้นเป็นเพื่อนกันแล้วก็อาจจะซัพพอร์ตกันนะครับทางนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับบาเรนก็มาเมาส์ติ้งเซนดักนะครับบอกว่าทางนี้เราก็มีเพื่อนเหมือนกันเห็นไหมทางนี้มี4ตัวมีบาเรนมีเซนดักมีมาร็อกโกแล้วก็ฟลัฟฟี่นะครับที่เป็นเพื่อนกันที่ซัพพอร์ตกันและกันฝั่งนั้นไปแล้วนะครับจอร์จไปแล้วจอร์จกับทีโอก็เดินตามไปนะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวเกินไปทางนี้ก็มีการกลุ่มกันและการหาเห็บให้กันและกันบอกถึงความเป็นมิตรกันกอดกันแน่นกลมเกลียวมากเป็นยังไงล่ะจบหรือยังเหตุการณ์จบหรือยังนี้บาเรนก็เดินออกไปนะครับทุกอย่างก็คลี่คลายลงเซนดักมองเห็นตัวเองในฟิลเตอร์เลนนะครับเป็นเงาก็นะเอาละสิเดี๋ยวมามองตากล้องนะครับในสถานการณ์แบบนี้ก็คงทำได้แค่อยู่นิ่งนะครับมีบางตัวเข้ามาแล้วใครเอ่ยอีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับจอร์จนั่นเองจอร์จเข้ามาอยู่กับกลุ่มตรงนี้แล้วช่วงที่เขาเกิดเหตุการณ์ตีกันจอร์จก็ไม่ได้เข้ามายุ่งก็มาแค่ซัพพอร์ตมาเมาส์ติ้งทีโอแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปแล้วกลับมาใหม่นะครับสถานการณ์ก็จบลงประมาณนี้แล้วก็หลังจากที่สถานการณ์บอกได้ว่าใครซัพพอร์ตใครเป็นเพื่อนกับใครและภายในกลุ่มเพื่อนกันเองเกี่ยวกับอันดับทางสังคมก็สำคัญนะครับดังนั้นภายในกลุ่มเพื่อนกันเองก็ต้องบอกด้วยว่าใครอยู่อันดับสูงกว่าใครในตอนนี้เราเห็นว่าเซนดักเองจับขย้ำฟลัฟฟี่ซึ่งฟลัฟฟี่ก็หมอบลงไปกับพื้นเป็นการยอมแพ้นะครับก็กลัวเซนดักเราก็จะบอกว่าโอ้โหในกลุ่มของเขาเองที่เป็นคนซัพพอร์ตกันและกันเนี่ยฟลัฟฟี่อาจจะอยู่อันดับต่ำกว่าเซนดักซึ่งเซนดักเองก็ต่ำกว่ามาร็อกโกนะครับอันดับทางสังคมนั้นสำคัญยังไงนะครับอันดับทางสังคมเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสที่จะได้กินของดีๆเรามีโอกาสแย่งกับตัวอื่นได้ดีกว่านะแล้วก็มีโอกาสในการเลือกตัวเมียในการผสมพันธุ์ได้มากกว่าก็มีโอกาสที่จะเลือกนั้นเลือกนี้หรือแย่งอาหารแย่งตัวเมีย
โอกาสที่ตัวเมียจะผสมพันธุ์กับตัวเองก็เยอะนะครับ มากกว่าการที่อยู่อันดับต่ำๆครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อธิบายได้ประมาณนั้นนะจะเห็นว่าการมีเพื่อนการซัพพอร์ตของกันและกันเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับ